เรื่องของพีระมิดนั้นยิ่งนับวันยิ่งมีการค้นพบข้อมูลใหม่มากขึ้นเรื่อยๆแรกเริ่มเราอาจจะรู้จักพีระมิดอียิปต์ต่อมาก็เจอในเม็กซิโกและอเมริกาใต้รวมไปถึงในจีนอินเดียหรือขั้วโลกใต้ก็มีพีระมิดจนดูเหมือนกับว่ามันน่าจะมีอยู่ทุกที่บนโลกใบนี้และล่าสุดก็ได้มีการเจอพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่คาบสมุทรโคลาที่ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่สำรวจสถานที่เหล่านี้นั้นเชื่อว่าอาจจะเป็นบ้านของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีชื่อว่าชาวไฮเปอร์บอเรียนส์วันนี้อับดุลจึงขอพาทุกคนไปรู้จักกับ4 ข้อพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับสนับสนุนโดยโรงเรียนมารุโชติโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ097 159 7447 1. คาบสมุทรโคลาก่อนจะไปดูพีระมิดขอพาไปรู้จักกับคาบสมุทรโคลาซึ่งเป็นคาบสมุทรทางตะวันตกเฉียงเหนือสุดของรัสเซียในภูมิภาคเมียนมันซึ่งเป็นนิคมที่มีประชากรประมาณ 300,000 คนมากที่สุดบนคาบสมุทรและมีพื้นที่ประมาณ 100,000 ตารางกิโลเมตรเป็นคาบสมุทรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปโดยส่วนใหญ่อยู่ในเขตอาร์กติกเซอร์เคิลเกือบทั้งหมดและล้อมรอบด้วยทะเลเรนส์ทางทิศเหนือและทะเลสีขาวทางทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ยุคโซเวียตระหว่างปี 1917 ถึง 1991 มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 เศรษฐกิจก็ตกต่ำลงประชากรลดลงจาก 1,150,000 คนในปี 1989 เป็น 795,000 คนในปี 2010 แม้ที่นี่จะตั้งอยู่ทางเหนือของคาบสมุทรแต่ว่าความใกล้ชิดกับกระแสน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทำให้มีอุณหภูมิที่สูงผิดปกติในฤดูหนาวส่วนฤดูร้อนค่อนข้างหนาวเย็นโดยอุณหภูมิเฉลี่ยในเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสเท่านั้นดินแดนที่เยือกแข็งจำกัดการเจริญเติบโตของต้นไม้ทำให้ภูมิทัศน์ถูกครอบงำด้วยพุ่มไม้เตี้ยๆและหญ้าซึ่งรองรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลากหลายชนิดส่วนแม่น้ำก็เป็นที่อยู่อาศัยที่สำคัญของปลาแซลมอนแอตแลนติกมีการโต้เถียงกันอย่างมากนะครับเรื่องของการดำรงอยู่ของอารยธรรมโบราณในบริเวณนี้เนื่องจากว่ามีความอุดมสมบูรณ์ 2. พีระมิดแห่งโคลาสำหรับพีระมิดที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ยังไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการแต่อยู่ที่คาบสมุทรโคลาของรัสเซียจึงเรียกกันว่าพีระมิดแห่งโคลาการสำรวจพีระมิดนั้นเกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 1920 โดยนักวิชาการชาวรัสเซียอเล็กซานเดอร์ วาซิลิวิช บาเชนโกกับทีมนักวิทยาศาสตร์เพื่อสำรวจอนุสรณ์สถานโบราณลึกลับที่ยังไม่ถูกค้นพบในส่วนที่ยังไม่ได้สำรวจของรัสเซียโดยบาเชนโกนั้นเชื่อว่าพีระมิดโคลาถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมที่สูญหายของชาวไฮเปอร์บอเรียซึ่งเป็นชนเผ่าในตำนานของกรีกโบราณที่ย้ายเข้ามาอยู่พื้นที่ทางตอนเหนือเมื่อประมาณ 12,000 ปีก่อนน้ำท่วมครั้งใหญ่แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังไม่ได้รับความสนใจมากนักเนื่องจากบาเชนโกไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักต่อมาในปี 2007 ทีมสำรวจของรัสเซียนำโดยเซอร์เกย์ สมินอฟเลขาธิการสำนักข่าววาเลรี่ ซูดินอฟศาสตราจารย์แห่ง Russian Academy of Natural Science และดิมิทรี ซูเบโตศาสตราจารย์ด้านธรณีวิทยาและภูมิศาสตร์ได้สำรวจพีระมิดโคลาจากเฮลิคอปเตอร์ซึ่งการเดินทางลำบากและเสี่ยงกว่าที่นักวิจัยคาดไว้จนเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาเกือบจะชนกันแต่ในที่สุดแล้วพวกเขาก็ไปถึงและทำการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีเช่นเดียวกับการเอ็กซเรย์ส่องผ่านพื้นที่ภายในจนได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าความสูงนั้นมีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์ด้วยเหตุนี้จึงไม่ใช่เนินเขาตามธรรมชาติแต่เป็นพีระมิดที่มนุษย์สร้างขึ้นและภายในพีระมิดก็มีช่องว่างและห้องที่ยังไม่ได้ค้นพบที่น่าสนใจคือพีระมิดถูกสร้างขึ้นใหม่ถึง3 ครั้งโดยคนโบราณซึ่งแต่ละครั้งมีความสูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและการขุดค้นทางโบราณคดีใกล้กับพีระมิดทำให้ประมาณการได้ว่านี่น่าจะมีอายุประมาณ 12,000 ปีมากกว่าอียิปต์อย่างน้อย2 เท่าโดยในช่วงเวลานั้นยุโรปส่วนใหญ่อยู่ภายใต้แผ่นน้ำแข็งหนา1 ไมล์และมนุษยชาติส่วนใหญ่ยังไม่ได้คิดค้นการเกษตรเลยส่วนในแง่ของวัตถุประสงค์ในการใช้งานคาดว่าพีระมิดนี้ถูกใช้เป็นหอดูดาวซึ่งช่วยให้ติดตามท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวได้ด้วยวิธีการที่ค่อนข้างง่ายผู้สร้างพีระมิดใช้มันเพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงทางช้างเผือกและศึกษาจักรวาล 3. เขาวงกตหินลึกลับ
นอกจากพีระมิดแล้วอีกสิ่งที่ยืนยันได้ถึงอารยธรรมโบราณก็คือบรรดาหินที่ถูกจัดตั้งอย่างสวยงามแปลกตาด้วยน้ำมือมนุษย์ที่เรียกว่าบาบิลอนลาบรินซึ่งเชื่อกันว่ามีอายุประมาณ 4,000 ปีแต่ไม่มีใครที่ทราบแน่ชัดในช่วงต้นเดือนตุลาคมปี 2014 กลุ่ม Cosmo Point ของรัสเซียซึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อการสำรวจแหล่งต่างๆที่ขึ้นชื่อว่ามีกิจกรรมนอกโลกหรือสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติได้ทำการสำรวจบนคาบสมุทรโคลาบริเวณพื้นที่ที่มีเขาวงกตหิน 5 แห่งอนุสรณ์สถานทางโบราณคดีเหล่านี้บางส่วนมีอายุย้อนไปถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลมีการเชื่อมโยงเขาวงกตเข้ากับมุมมองทางศาสนาของชาวเหนือแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเพราะเหตุใดจึงถูกสร้างขึ้นและนักวิทยาศาสตร์มีความคิดเห็นไม่ตรงกันในประเด็นนี้บางคนคิดว่าเขาวงกตนี้ถูกใช้ในพิธีกรรมของหมอผีในขณะที่บางคนเชื่อว่าเขาวงกตนั้นถูกใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาในขณะที่คนอื่นเชื่อว่าเขาวงกตอาจเป็นกับดักสำหรับปลาหรือจุดปฐมนิเทศสำหรับนักเดินเรือลูกเรือต้องทำเครื่องหมายบนที่ดินที่ปลอดภัยและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการระบุสถานที่ที่พวกเขาสามารถเดินทางออกจากชายฝั่งไปสู่ทะเลเปิดได้ในสมัยโบราณนั้นกะลาสีกลัวพายุกะลาสีจึงพยายามนำทางไปตามชายฝั่งแต่ในหลายๆแห่งสมควรที่จะร่นเส้นทางผ่านช่องแคบอ่าวและทะเลเขาวงกตนี้จึงน่าจะเป็นจุดของเส้นที่นำนักเดินเรือไปตามชายฝั่งเซอร์เนบรอฟผู้อำนวยการ Cosmo Point หนึ่งในนักวิจัยเชื่อว่าลวดลายหินเป็นสถานที่สำคัญสำหรับนักเดินเรือในสมัยโบราณและเพื่อเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีของพวกเขาสมาชิกของคณะสำรวจได้ใช้โครงสร้างทางเรขาคณิตที่กำหนดว่าจะมองเห็นเขาวงกตจากทะเลได้ไกลแค่ไหนทีมสำรวจเชื่อว่าเขาวงกตถูกกำหนดให้เป็นรูปทรงกลมโดยเจตนาเพื่อให้สามารถมองเห็นรูปแบบได้ในระยะหลายไมล์โดยไม่ขึ้นกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ตลอดทั้งวันที่ขั้วโลกระหว่างการสำรวจนักวิจัยมักสังเกตเห็นว่าไม่เคยพบเขาวงกตใต้ร่มเงาของหน้าผาหรือต้นไม้และแสงแดดจะทำให้เห็นเด่นชัดเสมอหากสังเกตจากภูมิประเทศที่มืดมนมองเห็นได้ชัดเจนแม้จะถูกปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำหรือแม้แต่ในฤดูหนาวที่ปกคลุมด้วยหิมะหนาเป็นชั้นๆก็สามารถมองเห็นลวดลายได้อย่างชัดเจนอีกทฤษฎีได้กล่าวว่าเขาวงกตบาบิโลนนั้นถูกสร้างขึ้นข้างทะเลในที่ที่มีปลามากจึงอาจใช้เป็นกับดักได้ปลาอาจถูกนำเข้าสู่รูปแบบที่สับสนกับกระแสน้ำแล้วหาทางกลับไม่ได้เมื่อน้ำลดหรือเพื่อให้ชาวประมงในสมัยโบราณนั้นโยนแหออกไปจึงจำเป็นต้องสร้างเขาวงกตจำนวนมหาศาลในแต่ละตำแหน่งแม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่ได้รับการยอมรับมากนักแต่อย่างไรก็ตามเขาวงกตถือเป็นการค้นพบทางโบราณคดีอันล้ำค่าที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของอารยธรรมโบราณ4. ใครคือไฮเปอร์บอเรียนไฮเปอร์บอเรียนเป็นคนในตำนานเทพเจ้ากรีกที่อาศัยอยู่ในตอนเหนือสุดของโลกชื่อของพวกเขาดูเหมือนจะมาจากภาษากรีกบอเรียเทพเจ้าแห่งลมเหนือเชื่อกันว่าพวกไฮเปอร์บอเรียนอาศัยอยู่ในดินแดนที่มีแดดจ้าอบอุ่นและได้รับพรจากสวรรค์แม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในส่วนที่หนาวจัดของโลกในเรื่องราวหลายฉบับกล่าวว่าพวกเขานั้นอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของเทือกเขาริเฟียนซึ่งป้องกันพวกเขาจากผลกระทบของลมเหนือที่หนาวเย็นได้เฮกาตัสออฟมิเลโทสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกที่มีชีวิตอยู่ในช่วง550-476 ปีก่อนคริสตกาลเชื่อว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของไฮเปอร์บอเรียนตั้งอยู่บนเกาะใกล้ประเทศเซลติกตรงข้ามกับชายฝั่งของเซลติกอร์เกาะนี้มีสภาพอากาศที่น่ารื่นรมดินที่อุดมสมบูรณ์และอุดมสมบูรณ์ในทุกสิ่งให้ผลผลิตได้ถึงปีละ2 ครั้งบนเกาะนี้มีป่าอพอลโลที่สวยงามเพราะเชื่อกันว่าเทพธิดากรีกเลโตมารดาของเทพอพอลโลเกิดในไฮเปอร์บอเรียทำให้ชาวบ้านบูชาอพอลโลมากกว่าพระเจ้าอื่นใดนอกจากนี้ยังมีเมืองที่อุทิศให้กับพระเจ้าองค์เดียวกันซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เล่นพิณที่วัดและร้องเพลงถวายพระเจ้าเพื่อสรรเสริญการกระทำของพวกเขาไฮเปอร์บอเรียนพูดภาษาถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับชาวกรีกโดยเฉพาะชาวเอเธนส์และชาวเดเลียนและหลังจากศึกษาวรรณคดีมาโซนิกนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียตอนปลายค่อยๆมาเชื่อว่าไฮเปอร์บอเรียนเป็นสังคมที่มีความซับซ้อนสูงซึ่งมีความสามารถในการใช้พลังงานปรมาณูการลอยตัวและการบินโดยมีหมอผีชาวซามิที่อาศัยอยู่บนคาบสมุทรโคลาเป็นผู้พิทักษ์ภูมิปัญญาเก่าแก่ของไฮเปอร์บอเรียแต่นักเขียนบางคนไม่เห็นด้วยกับการมีอยู่และที่ตั้งของไฮเปอร์บอเรียนโดยที่มองว่าเป็นตำนานล้วนๆและถูกเอามาเชื่อมโยงกับผู้คนและสถานที่ในโลกแห่งความเป็นจริงในยุโรปตอนเหนือ
เช่นสหราชอาณาจักรสแกนดิเนเวียหรือไซบีเรียส่วนนักวิชาการสมัยใหม่นั้นก็ถือว่าตำนานไฮเปอร์บอเรียนเป็นการผสมผสานของความคิดจากลัทธิยูโทเปียโบราณลัทธิอพอลโลและรายงานปรากฏการณ์ในยุโรปเหนือที่เกินจริงอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวทั้งหมดเหล่านี้เห็นพ้องต้องกันว่าไฮเปอร์บอเรียนอยู่ทางเหนือสุดของกรีซหรือยุโรปใต้และนี่คือข้อมูลของพีระมิดที่ว่ากันว่าเก่าที่สุดในโลกและอารยธรรมโบราณที่เกี่ยวข้องกันซึ่งเรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นอีกหนึ่งในปริศนาที่รอคอยการคลี่คลายครับ